สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นรุ่น Autobot Mini Cat Lover นะคะจะเป็นตัวนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะไปเป็นแนวทางให้ดูว่าน่าซื้อไหมคุ้มไหมใช้ดีไหมนะคะเผื่ออยากได้เนาะก็หาข้อมูลไม่ได้ว่าจะเอาดีไหมนะอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูกันนะคะว่าตัวเครื่องนั้นมีอะไรบ้างสำหรับเครื่องดูดฝุ่นนี้นะคะเครื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนใบพัดของมันนะคะสามารถถอดออกมาได้เลยอย่างนี้ตัวนี้นะคะตอนมามันจะเป็นลู่ๆติดกันแล้วเขาต้องให้ไปแช่น้ำอุ่นนะคะหรือน้ำร้อนแล้วมันก็จะคลายตัวเป็นแบบนี้เองนะคะหรือถ้ามันยู่ไปชนกับอะไรเข้าก็เอาไปแช่น้ำอุ่นได้ใหม่จ้ะเขาจะมาเป็นแผงอย่างนี้ให้เลยเพื่อที่เราจะได้ติดทิชชู่เปียกนะหรือกระดาษเช็ดทำความสะอาดเพื่อที่จะได้ดูดฝุ่นแล้วก็กวาดแล้วก็ถูไปในทีเดียวเลยนะตัวแบตนะคะจะอยู่ตรงนี้ตัวแบตเหมือนเริ่มต้นนะคะเขาให้ชาร์จประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีตัวแท่นชาร์จให้มาแล้วก็จะมีสายชาร์จให้มาด้วยผ้าเช็ดความสะอาดของสกอตค่ะเขาแถมมานะแถมมากับตัวเครื่องเลยเช็ดทำความสะอาดทีเดียวไปเลยแบบไม่ต้องถูซ้ำพอรวมร่างแล้วก็จะเป็นเหมือนน้องแมงสาบนี้แบบว่าถ้าเกิดบ้านใครมีหมามีแมวขนร่วงเยอะนะมันใช้ได้ดีระดับหนึ่งเลยแล้วก็เราจะเอาไปลองใช้ให้ดูกันนะคะว่ามาดูดฝุ่นยังไงเสียงดังไหมเสียงดูดฝุ่นก็จะประมาณเหมือนเสียงคนพูดแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ค่ะเซ็นเซอร์ที่ช่วยบอกว่าคือมันช่วยไม่ให้ตกจากบันไดตกจากที่สูงส่วนกล่องมันจะมีถ้าเป็นในกล่องนะคะมันจะมีสำรองตัวกรองเนี่ยค่ะตัวกรองมันจะเป็นอย่างนี้เปิดฝาด้านหน้าแล้วก็แกะออกมาเลยค่ะตัวกรองมันจะเป็นแบบนี้ค่ะรุ่นของ 3M ค่ะใช้ดีมากแล้วก็จะมีอันนี้สำรองให้อีกแผ่นหนึ่งค่ะก็สำหรับการทำความสะอาดนะคะหนึ่งเลยนะคะเราก็ต้องเก็บของบนพื้นออกให้หมดรวมทั้งสายไฟต่างๆปลั๊กไฟสายชาร์จหรืออะไรก็ตามเราไปลองดูกันดีกว่าว่าเวลามันดูดบนพื้นเนี่ยเสียงมันจะดังประมาณไหนแล้วก็มันเดินวนไปทิศทางไหนถ้าพูดถึงเรื่องเดินวนแล้วก็ตัวนี้มันจะเดินสเปซฝานิดนึงมันก็จะมีรูปแบบมันเดินเป็นก้นหอยเดินเป็นสามเหลี่ยมนี้เช็คไปเรื่อยๆกับเดินเป็นแบบตามมุมห้องนะโอเคเราไปดูกันเลยว่ามันดูดแบบไหนก็สำหรับการใส่กระดาษทิชชู่เปียกนะคะไม่ยากเลยหงายท้องมันขึ้นมาเราแกะส่วนนี้ออกมาค่ะบางคนก็อาจจะใส่แบบแกะออกมาทิชชู่มาวางทาบแล้วก็อันนี้ใส่กลับคืนปิดไว้แต่สำหรับเราสายขี้เกียจนะคะเวลาเราใส่ทิชชู่นะจะใส่ให้ดูนะคะว่าใส่แบบนี้ก็สะดวกดีแบบกลางค่ะกลางบนพื้นเลยวางทับลงไปบางคนอาจจะแกะแล้วก็ใส่ใช่ไหมแต่เราขี้เกียจเรายัดตามรอยซิกแซกนี้เลยรู้สึกว่ามันง่ายกว่าแล้วก็ไม่เสียเวลานะเสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เอาไปใส่กับตัวเครื่องได้เลยโอเคเสร็จแล้วแบบนี้เราก็พร้อมใช้งานได้แล้วนะคะแบตเตอรี่จะหมดกับแบบเต็มเราเปิดดูมันจะขึ้นฝั่งเขียวนะคะนี่นะแล้วเราจะไปดูกันเลยนะคะว่ามันทำงานยังไงกดเปิดสวิตช์ได้เลยค่ะมันมีด้านหน้าไว้ชนนะคะแต่แบบชนกับสิ่งของมันจะถอยออกมาเองนะเสียงก็จะดังระดับการพูดประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูฝุ่นในเครื่องกันอีกทีนะคะหลังจากอันนี้เดินทั่วห้องแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะห้องเราไม่ได้ใหญ่มากนะคะใครห้องใหญ่ก็ปล่อยทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวเราไปดูฝุ่นกันเลยว่ามันได้ประมาณไหนมีติดมาเยอะไหมนะคะเราได้ฝุ่นเยอะน้อยแค่ไหนนะไงท้องผ้าตรงนี้นะคะจากที่ขาวก็จะเป็นดำๆปื้นๆแปลว่าฝุ่นในห้องเราก็เยอะมากๆนี่เลยแกะมาดูนะคะเส้นผมของเรามันจะมาติดตามซอกแปรงนะคะมันก็จะไม่ดูดเข้าไปมันจะมาติดตามซอกเราก็หยิบออกได้เลยนะใส่กระคืนนะจ๊ะแล้วเราก็หงายท้องมันขึ้นมาตอนนี้ล่ะค่ะเราจะมาดูว่าฝุ่นข้างในเราได้เยอะแค่ไหนเป็นเส้นผมกับเส้นขนหมาที่แบบได้มาจากห้องเรานะคะขนาดเรากวาดทุกวันพอทิ้งเสร็จปุ๊บเราก็ปิดทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อย่าลืมถอดแผ่นอันนี้ออกด้วยนะนี่แผ่นนี้นะจ๊ะแล้วก็หลังการใช้งานนะคะก็อย่าลืมพาเจ้าเครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยไปชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้ไปใช้ในวันอื่นๆต่อไปนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเครื่องดูดฝุ่น Autobot Mini Cat นะคะ ดูดขนหมาขนแมวเส้นผมได้ดีในระดับหนึ่งเลย แล้วก็พื้นสะอาดนะคะไม่แพ้ตัวใหญ่เลย แล้วก็ใช้ง่ายเพียงแค่กดเปิดสวิตช์เท่านั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะคะ เสียงก็ไม่ดังมากจนน่ารำคาญนะคะข้อเสียของเจ้าเครื่องตัวนี้ก็คือยังติดสายไฟยังขึ้นพวกพรมต่างๆไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะคะตั้งค่าทำงานไม่ได้แล้วก็ยังกลับแท่นชาร์จเองไม่ได้ก็ในราคาระดับนี้ค่ะเหมาะสมอยู่แล้วนะสรุปแล้วนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่เป็นห้องไม่ซับซ้อนไม่มีซอกซอยเยอะแยะนะคะก็ตอบโจทย์นะแบบไม่มีพรมไม่มีห้องกั้นต่างๆนะคะมันกลับแท่นชาร์จเองไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ไปอุ้มมันไปวางไว้บนแท่นชาร์จนะคะอันนี้สำหรับที่ใครที่รับได้ก็โอเคเลยสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนื่องจากว่าลดการแพ้ฝุ่นได้ดีเผื่อใครแพ้ขนหมาขนแมวแพ้ฝุ่นเราก็สามารถยกไปไหนมาไหนได้ไม่รู้สึกหนักมือเท่าไหร่เนื่องจากมันน้ำหนักไม่ได้หนักมากแล้วมันก็เบาพอสมควรนะคะก็จะมีแต่ความขี้เกียจของเรานี่แหละค่ะที่เกียจถูขี้เกียจเอาไปทิ้งสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะที่ได้ดูนะคะว่าตัดสินใจว่าซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดีก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วค่ะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะจ๊ะถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ